อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้มีบทบาทในการริเริ่มกลศาสตร์ควอนตัมผ่านทฤษฎีปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกของเขาแต่ยังคงขัดแย้งกันอยู่อย่างลึกๆกับหลักปรัชญาและกระทั่งสิ่งที่พวกเราจำกันได้มากที่สุดโดยที่เขาเป็นผู้ให้กำเนิด E เท่ากับ mc ยกกำลังสองสิ่งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่เขาอุทิศให้วงการฟิสิกส์คือบทความในปีค.ศ. 1935ร่วมด้วยผู้ร่วมงานอายุน้อยของเขาบอริส โพดอลสกี้และนาธาน โรเซนเป็นบทความที่แปลกประหลาดในเชิงปรัชญาจนย่างเข้าสู่ในช่วงทศวรรษ 80 กระดาษ EPR แผ่นนี้ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางสำหรับการเข้าใจสิ่งใหม่ๆในควอนตัมฟิสิกส์ด้วยการอธิบายถึงปรากฏการณ์แปลกประหลาดซึ่งณตอนนี้รู้จักกันในนามสถานะเกี่ยวพันเริ่มด้วยการพิจารณาถึงจุดกำเนิดที่แยกอนุภาคออกเป็นสองส่วนโดยทั้งสองสามารถวัดคุณสมบัติได้ซึ่งแต่ละส่วนวัดได้ค่าที่เป็นไปได้ในความน่าจะเป็นที่เท่ากันสมมุติ1กับ0สำหรับคุณสมบัติแรกและ A กับ B สำหรับอันที่2เมื่อเริ่มต้นการวัดภายหลังจากการวัดของคุณสมบัติที่เหมือนกันของอนุภาคเดียวกันจะต้องให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันความแปลกในการเกี่ยวพันในแบบแผนนี้ไม่ใช่แค่สถานะของอนุภาคเพียงอย่างเดียวที่ไม่สามารถรู้ได้จนกว่าจะได้รับการวัดแต่รวมถึงสถานะภายหลังการวัดที่จะส่งผลต่ออีกอนุภาคถ้าสถานะของอนุภาคแรกคือ1และวัดเหมือนเดิมด้วยวิธีแบบที่2คุณก็จะมีโอกาส50/50ที่จะได้ผล A หรือ B แต่ถ้าวัดย้อนกลับไปยังการวัดแบบที่1คุณก็จะมีโอกาส50/50ที่จะได้0แม้ว่าอนุภาคนั้นจะได้รับการวัดแบบที่1ไปแล้วก็ตามดังนั้นการเปลี่ยนการวัดคุณสมบัติกลับไปกลับมาทำให้เกิดการสุ่มค่าใหม่สิ่งที่แปลกไปยิ่งกว่านั้นคือเมื่อสังเกตอนุภาคทั้งสองมันจะให้ผลลัพธ์สุ่มออกมาแต่ถ้าเอาทั้งสองอนุภาคมาเทียบกันคุณจะพบว่ามันสัมพันธ์กันอย่างสมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณสมบัติของอนุภาคทั้งคู่เป็น0ความสัมพันธ์นั้นจะยังคงอยู่โดยสถานะของทั้งคู่นั้นเกี่ยวพันกันถ้ารู้ค่าของอีกตัวก็จะสามารถรู้ค่าของอีกตัวได้ทันทีแต่การเกี่ยวพันกันนี้ดูเหมือนจะขัดกับทฤษฎีสัมพันธภาพที่มีชื่อเสียงของไอน์สไตน์เพราะไม่มีอะไรกำหนดขีดจำกัดของระยะทางระหว่างอนุภาคถ้าคุณวัดคุณสมบัติของอนุภาคหนึ่งที่นิวยอร์กตอนบ่ายโมงและอีกอนุภาคหนึ่งที่ซานฟรานซิสโกในอีกนาโนวินาทีต่อมามันก็ยังคงให้ผลที่เหมือนกันยิ่งถ้าคุณสมบัติของอนุภาคถูกวัดเป็นค่าโดยที่อนุภาคตัวหนึ่งจะส่งสัญญาณไปยังอีกอนุภาคมันจะเร็วถึง13ล้านเท่าของความเร็วแสงซึ่งตามทฤษฎีสัมพันธภาพแล้วมันเป็นไปไม่ได้ด้วยเหตุนี้ไอน์สไตน์จึงไม่ยอมรับการเกี่ยวพันราวกับเป็น Spock after f a l v e c r o n หรือระยะทางผีเขาตัดสินใจว่ากลศาสตร์ควอนตัมนั้นไม่สมบูรณ์เพียงใกล้เคียงกับความเป็นจริงในอนุภาคทั้งสองมีคุณสมบัติในตัวมันเองอยู่แล้วเพียงแต่เรามองไม่เห็นผู้สนับสนุนดั้งเดิมของกลศาสตร์ควอนตัมนำโดยนีลส์ บอร์ยึดมั่นว่ากลศาสตร์ควอนตัมนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานความไม่แน่นอนอยู่แล้วและการเกี่ยวพันนี้กำหนดให้คุณสมบัติของอนุภาคตัวหนึ่งขึ้นกับอนุภาคอีกตัวหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปกว่า30ปีที่วงการฟิสิกส์ยังคงอยู่แต่หยุดชะงักจนกระทั่งจอห์น เบลค้นพบกุญแจที่จะใช้ทดสอบข้อเท็จจริงของ EPR จะต้องดูการเกี่ยวพันคุณสมบัติความแตกต่างของทั้งสองอนุภาคทฤษฎีค่าที่ถูกซ่อนโดยไอน์สไตน์ โพดอลสกี้และโรเซนจำกัดอยู่แค่ว่าบ่อยแค่ไหนที่ได้ค่า 1A หรือ B0 ซึ่งผลของมันก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเบลแสดงให้เห็นการเข้าใกล้ควอนตัมอย่างแท้จริงณตำแหน่งที่คุณสมบัติไม่ได้ถูกกำหนดออกมาจนกว่าจะได้วัดในข้อจำกัดที่ต่างและการทำนายผสมกันกับผลการวัดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้กับการกำหนดผลเอาไว้ก่อนเมื่อเบลค้นพบวิธีทดสอบข้อเท็จจริงของ EPR นักฟิสิกส์ก็ต่างเริ่มต้นทดลองเริ่มด้วยจอห์น คลอสเตอร์ในทศวรรษ 70 และอแลง แอสเปกในก่อน 80 มีผลการทดลองมากมายเกี่ยวกับการทำนาย EPR และทั้งหมดต่างมีสิ่งที่เหมือนกันคือกลศาสตร์ควอนตัมนั้นถูกต้องความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติที่ไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้กับการเกี่ยวพันนั้นเป็นจริงและไม่สามารถอธิบายหรือแตกแขนงลงลึกไปกว่านี้ได้อีกบทความ EPR นั้นไม่ถูกต้องแต่กลับยอดเยี่ยมสามารถนำทางให้นักฟิสิกส์คิดลึกลงไปเกี่ยวกับรากฐานของกลศาสตร์ควอนตัมมันนำไปสู่ทฤษฎีที่ซับซ้อนมากขึ้นและช่วยทำให้เกิดงานวิจัยเช่น Quantum Information ซึ่งตอนนี้เข้าข่ายประสบความสำเร็จพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่มีพลังเกินจินตนาการโชคร้ายที่การสุ่มของคุณสมบัตินี้ได้เข้าขัดขวางนิยายวิทยาศาสตร์เช่นใช้การเกี่ยวพันของอนุภาคส่งข้อความด้วยความเร็วมากกว่าแสงทฤษฎีสัมพัทธภาพจึงยังคงปลอดภัยในตอนนี้แต่ในจักรวาลของควอนตัมยังคงแปลกประหลาดเกินกว่าที่ไอน์สไตน์จะเข้าใจหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับทุกสิ่งในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมว
ไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ